ที่ตำบลเขาวัวในอำเภอท่าใหม่ครับก็ได้ถูกพายุพัดถล่มสวนทุเรียนในพื้นที่พัดเนี่ยจนต้นทุเรียนเนี่ยโค่นล้มประมาณ70ต้นด้วยกันเจ้าของสวนทุเรียนอย่างคุณประยูนนินจรัตน์เนี่ยก็บอกว่าต้นทุเรียนที่โค่นล้มส่วนใหญ่เป็นพันชนีและก็หมอนทองด้วยนะครับอายุของต้นทุเรียนอยู่ที่ประมาณ 20-50 ปีและเตรียมที่จะเก็บเกี่ยวผลไปขายแล้วในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ครับส่วนมูลค่าความเสียหายตอนนี้คุณลุงประยูนเขาบอกว่าประมาณ 600,000 บาทด้วยกัน